ที่ว่าโอ้โหมาเหมือนใส่เลยไม่เป็นไรจอดกันหมดแล้วพี่หมดแล้วครับเอาแล้วเดี๋ยวจะขัดแล้วครับไม่ว่าจะเปิดขวดแล้วครับขัดแล้วเปิดไปแล้วแรงร่มใจจุ๊บเย่ตัวนี้สู้ไหมครับก๊อกมีผู้เท่าเต่าด้วยผู้เท่าเต่าเสื้อเหลืองเนี่ยครับผู้เท่าเต่าเดี๋ยวกล้องจะแพนไปดูผู้เท่าเต่าเสื้อเหลืองนะครับนี่นะครับนี่คือผู้เท่าเต่าของเรานะครับดูแลอยู่เยี่ยมเลยทำไมเราต้องขัดผนังก่อนหรือขัดพื้นก่อนครับขัดดินก่อนทำไมเขาไม่ย้ายเต่าออกเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะพี่จับเต่าก่อนจับเต่าก่อนเนี่ยขัดแล้วเต่าคืออะไรเต่ามาขายครับขายนั่งบนเต่านี่นั่งบนเต่านี่พร้อมสกอตเฮ้ยบวกเอาอย่างนี้ลงยังไอ้ยานอนนี่พี่นอนอะไรอ่ะไม่นอนเดี๋ยวกล้องด่าตายเลยเป็นอย่างนั้นอร่อยไหมพี่สุดยอดอ่ะได้รู้เนี่ยเป็นไงพี่อร่อยมากครับผมอร่อยไหมครับสวัสดีครับอร่อยมากครับอาหารที่นี่ผมว่าไข่เจียวนะไข่เจียวคลิปนี้ดีมากเลยไข่เจียวยังไม่อิ่มใช่ไหมยังไม่อิ่มครับผมเนี่ยเหลือข้าวรอไข่เจียวรอข้าวเลยเป็นไงบ้างอาหารหมดครับหมดเป็นไงบ้างอร่อยไหมเลยอร่อยมากเลยครับอาหารเยี่ยมเลยครับผมสัมภาษณ์เป็นไงบ้างพี่ดีครับผมเรื่อยๆครับเป็นช่างภาพมานานเป็นบ้านไม่คุ้นเลยครับดีครับสนุกดีได้เจอเพื่อนเพียบเลยครับไม่ต้องไปขัดเต่าถ่ายรูปครับเน้นถ่ายรูปเก็บเบื้องหลังใช่ลงไปจะไม่มีครับครับวันนี้ก็เรามาที่สัตหีบนะครับมาที่ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลพาพี่น้อง CVT นะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันล้างบ่อเต่านะบ่ออนุบาลเต่านะครับวันนี้ก็มากันกว่า60คันครับน่าจะประมาณจะถึง70ด้วยกันไปนะฮะก็เยอะฮะถือว่าเยอะน้องๆวีเดย์เลยแล้วก็ได้ทุกรสชาติครับทั้งแดดทั้งฝนนะมากันเต็มที่เลยแล้วก็ตอนนี้กิจกรรมเสร็จแล้วเรากำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะขอบคุณทีมบุรพานะโดยนำโดยประธานกอกนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องไมล์นะครับน้องไมล์ที่ทราบว่าระหว่างทางเนี่ยคุณปู่ได้เสียชีวิตนะครับต้องแสดงความเสียใจด้วยน้องไมล์กับโกก็ต้องกลับไปทั้งนี้เป็นทริปแมเนเจอร์ที่จัดการทริปนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับผมต้องขอบคุณโกแล้วก็น้องไมล์มาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับก็จริงๆแล้ววันนี้ค่อนข้างยินดีครับเพราะว่าพี่น้องเราเนี่ยที่
เป็นสมาชิกขับเราเนี่ยก็บางคนก็ไม่มีโอกาสได้มาเจอกันเลยถือว่าเป็นสมาชิกมานานแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระอันดีหนึ่งที่เราได้มาเจอกันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็นการแสดงพลังความสามัคคีของพวกเรา CVT นะครับพวกเราสุดยอดมาก